สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้สิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันนั่นก็คือในเรื่องของ Q&A นะหลังจากที่พี่มิปล่อยคลิปลาออกไปแล้วก็มีคำถามจากหลายๆคนสอบถามกันมานะพี่มิเองก็หยิบยก5คำถามเด็ดๆนะคะที่สอบถามกันมาแต่ก่อนที่จะไป Q&A กันนะคะก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะที่ส่งกำลังใจกันมาให้แบบเยอะแยะมากมายเลยนะรู้สึกปลื้มใจมากๆเลยนะคะพี่มินั่งไล่นั่งอ่านคอมเมนต์คือแบบอ่านแล้วซึ้งใจนะคะพูดจริงๆเลยว่าไม่คิดเลยว่าหลายๆคนจะส่งกำลังใจมาให้กันมากมายขนาดนี้ขอบคุณจากใจจริงๆเลยค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะว่าลาออกทำไมจริงๆพี่มีก็ได้มีการอธิบายในคลิปลาออกไปแล้วนะแต่หลายๆคนก็อยากจะให้มาอธิบายเพิ่มเติมนะคะจะว่าไปแล้วชีวิตการบินของพี่มี14 ปีเนี่ยถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบเต็มที่แล้วก็อิ่มกับชีวิตตรงนี้มากแล้วจริงๆนะคะพี่มิมาในจุดสูงสุดที่เคยวางแผนเอาไว้ว่าเราอยากจะทำตำแหน่งนี้แล้วเราก็มาถึงวันนี้แล้วจริงๆไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วออกด้วยนะพี่มิอยู่ในตำแหน่ง Cabin Services Director เป็นเวลาถึงเกือบจะ7 ปีนะคะพี่มิเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมีความสุขมีทุกอย่างในความรู้สึกที่มันจะเกิดขึ้นได้วันนี้เราบอกตัวเองว่าเรารู้สึกว่ามันเต็มที่กับตรงนี้แล้วจริงๆอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะหลังจากที่พี่มิได้มาทำ YouTube มาทำโซเชียลเราก็มีความรู้สึกว่าเรามีความสุขกับการทำตรงนี้นะพี่มิเองก็สังเกตตัวเองนะคะทำไมเวลาที่เรากลับจากเที่ยวบินเหนื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะกลับมาดึกๆบางทีตี 2 ตี 3พี่มิยังมีแรงที่จะลุกขึ้นมานั่งตัดวิดีโอนะคะลุกขึ้นมานั่งแบบหมุนกล้องถ่ายคลิปคือเรารู้เลยว่าเราสนุกกับการทำงานแบบนี้แล้วเราชอบการทำงานแบบนี้แล้วพอลองมาพิจารณาดูมันก็คือความสุขของเรานะคะถ้าเกิดว่าเราจะมาทำเต็มตัวเป็นไปได้ไหมที่ความสุขตรงนี้ค่ะการชอบในการทำงานบนสื่อโซเชียลเนี่ยมันจะสามารถเป็นรายได้ที่ทำให้เราอยู่ได้ไหมหลังจากที่มีความคิดแบบนี้ขึ้นมาพี่มิก็เกิดการพิจารณานะคะลองมาถึงขั้นตัดสินใจนะคะเขียนข้อดีข้อเสียอะไรต่างๆจนมาถึงวันที่เรามั่นใจว่ากับไลฟ์สไตล์ที่เรามีกับรายได้ที่เราจะได้จากการทำสื่อโซเชียลออนไลน์ถ้าเราไม่ขี้เกียจเราทำอย่างอื่นได้เพิ่มเติมอีกเนี่ยมันก็คือเราอยู่ได้แล้วนะบวกกับการที่ได้กลับมาอยู่ในเมืองไทยนะคะอยู่บ้านเราอยู่ใกล้ๆครอบครัวคนที่เรารักมันก็เป็นความรู้สึกที่แบบครบสมบูรณ์มากกว่านะคะนี่คือการเป็นที่มานะคะรวบรวมจากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้พี่มิคิดว่า14 ปีตรงเนี้ยของเรามันก็เป็นจุดที่เราภาคภูมิใจแล้วเราก็อิ่มเต็มที่กับตรงนี้แล้วจริงๆค่ะส่วนตัวมีความเชื่อนะคะว่าคนที่ทำอาชีพแอร์สจ๊วตจะมีความคิดที่แบบอยากจะลาออกคืออันนี้เป็นเรื่องปกติมากนะคะอาชีพนี้มันก็เหมือนมีอาถรรพ์อย่างหนึ่งนะคนในอยากออกคนนอกอยากเข้านะคะพี่มิเองก็เคยผ่านความรู้สึกเหล่านั้นมาหมดแล้วอยากจะลาออกจังเลยอยากจะลาออกนะคะแต่เราก็บอกตัวเองมาเสมอว่าเฮ้ยวันหนึ่งที่เราตัดสินใจลาออกจริงๆมันจะต้องเป็นวันที่แบบมาถึงจุดที่แบบเฮ้ยเราอิ่มแล้วนะเราถึงจะลาออกไม่ใช่ว่าแบบลาออกแล้วก็กลับมาสมัครใหม่คือจริงๆก็มีคนทำแบบนี้กันเยอะนะคะมันไม่ใช่เรื่องอะไรไม่ได้เรื่องผิดนะคะสายการบินเนี่ยเขาก็ยินดีนะที่จะให้คนที่มีประสบการณ์คนที่ลาออกไปแล้วเนี่ยกลับเข้ามาทำงานได้นะแต่คือสำหรับพี่มิเองพี่มิบอกตัวเองว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ถ้าเราสมัครใหม่ก็คือต้องเริ่มจุดใหม่เลยนะคะเริ่มทำงานจาก Economy ขึ้นมา Business Class เป็นหัวหน้ารองแล้วก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าใหญ่ทุกอย่างมันใช้เวลาเพราะฉะนั้นในจุดที่พี่มิยืนอยู่ก็บอกตัวเองว่าถ้าเรามาถึงจุดที่บอกตัวเองว่าเฮ้ยมันเต็มที่มันพอแล้วเราอิ่มแล้วจริงๆวันนั้นเราถึงไปนะถ้ายังไม่สุดจริงๆอย่าเพิ่งไปเพราะเราอยากจะให้ทุกอย่างจากลาไปด้วยแบบความรู้สึกที่เราภาคภูมิใจอยากจะออกไปด้วยความรู้สึกที่เราเต็มที่เรารู้สึกเต็มใจที่จะไปเราเลือกเองแล้ววันนั้นมันก็คือมาถึงจริงๆแล้วพี่มิก็รู้สึกว่าเราพร้อมแล้วที่เราจะไปนะคะพี่มิก็เดินจากมาด้วยความสุขในใจนะเพราะนั่นคือการตัดสินใจของเราเองในวันที่เราพร้อมค่ะในเรื่องของรายได้ที่หลายๆคนบอกว่าพี่มิได้รายได้น้อยลงจริง อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะพี่มิเชื่อว่าในทุกๆองค์กรนะคะที่เกี่ยวกับการเดินทางสายการบินการท่องเที่ยวสายโรงแรมพี่มิเชื่อว่าอีกหลายๆองค์กรด้วยเหมือนกันเขาก็ต้องมีการปรับโครงสร้างนะคะปรับจำนวนพนักงานรวมไปถึงรายได้ของพนักงานด้วยสิ่งที่เราเคยได้เมื่อก่อนปัจจุบันนี้หลังจากโควิดที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมแต่ถามว่า
เป็นรายได้ในจุดที่พี่มิพอใจไหมมันคือจุดที่เป็นรายได้ที่ดีนะคะ องค์กรเขาดูแลเราเป็นอย่างดีนะแลกกับสวัสดิการอื่นๆนะคะตึกที่พักประกันสุขภาพคือทุกอย่างมันดีหมดเลยนะคะแน่นอนละรายได้ที่ลดลงนะคะอาจจะมีผลสำหรับบางคนที่เขาคิดว่าเฮ้ยมันหายไปเยอะหรือว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับชั่วโมงบินที่มันน้อยลงแล้วรายได้มันลดลงพอลองมาเปรียบเทียบกับรายได้ในทางออนไลน์นะคะจริงๆถ้าเราขยันมากขึ้นเราหาเงินทำนู่นทำนี่มันก็เป็นรายได้ที่เราสามารถอยู่ได้ค่ะพี่มีก็ลองแจกแจงออกมานะว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรที่ต้องรับผิดชอบบ้างนะคะแบบนั้นแบบนี้เทียบกับไลฟ์สไตล์ของตัวเองที่มีเนี่ยต่อให้เราออกจากอาชีพนี้ไปพี่มีก็คิดว่าเราก็อยู่ได้ในแบบของเรานะและอีกอย่างหนึ่งมันประจวบเหมาะกับในจุดที่เราคิดว่าเราอิ่มเพียงพอแล้วนั่นเลยเป็นจุดนะคะที่ทำให้พี่มิตัดสินใจว่าการเดินออกมาของเราเนี่ยเราออกมาในวันที่เราบอกตัวเองว่าเราพร้อมที่จะไปแล้วจริงๆค่ะมาถึงคำถามที่2นะคะที่สอบถามกันเข้ามาว่าพี่มิยื่นใบลาออกแล้วทำไมยังต้องไปบินต่อนะคะอันนี้ต้องบอกกันก่อนเลยว่าเป็นกฎระเบียบของทางองค์กรพี่มีเชื่อว่าองค์กรส่วนใหญ่นะคะเขาจะใช้เวลาในการพิจารณาในการแบบว่าเคลียร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ประมาณ1เดือนนะคะซึ่งวันที่พี่มิยื่นจดหมายลาออกก็คือวันที่16กุมภาพันธ์นะพี่มิเองก็พยายามที่จะใส่ไทม์ไลน์เข้าไปนะคะในคลิปวิดีโอก็จะทำให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจนะคะเรียบเรียงเรื่องราวได้มากยิ่งขึ้นนะก็คือพี่มิยื่นใบลาออกวันที่16กุมภาพันธ์ใช่ไหมคะแต่พี่มิก็ยังจะต้องบินต่อนะคะอยู่ในหน้าที่ต่อจนอีก1เดือนถัดมาก็คือเขาให้พี่มิหยุดงานนะคะวันสุดท้ายก็คือวันที่18มีนาคมนะพี่มิก็ยังทำหน้าที่อยู่นะคะเราก็ต้องเข้าใจสายการบินด้วยนะคะปกติเนี่ยตารางบินมันจะออกมาเต็มเดือนใช่ไหมพี่มิยื่นใบลาออกไปวันที่16ถ้าเกิดอยู่ดีๆเราหยุดบินไปเลยวันที่16เนี่ยแล้วอีกครึ่งเดือนนะคะเที่ยวบินที่เหลือมันก็จะได้รับการกระทบค่อนข้างเยอะเลยนะเขาก็ต้องหาคนอื่นมาใส่แทนเราใช่ไหมคะแล้วก็จะว่าไปแล้วจริงๆมันสามารถที่จะหยุดงานได้ทันทีนะคะสมมุติว่าถ้าเรายื่นใบลาออกไปแล้วเราแบบหมดอารมณ์ไม่อยากจะบินแล้วหยุดทันทีก็ทำได้เหมือนกันนะคะเขาก็จะมีระบบแบบ immediate effect ให้ทันทีเลยนะคะคือหยุดงานบินทุกอย่างทันทีเลยนะแต่ว่าในกรณีนี้ที่ยื่นใบลาออกแบบ immediate effect เนี่ยนะคะก็เราจะต้องเสียค่าปรับนะในส่วนของพี่มีก็แบบเราไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้นนะคะพี่มีก็เลยใช้ช่วงเวลาเนี่ยค่ะในช่วง1เดือนนะในการเก็บของในการจัดการทำเรื่องราวอะไรต่างๆเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้รีบไปไหนอยู่แล้วค่ะคำถามที่3ค่ะหลายๆคนก็ค่อนข้างตกใจกับการลาออกของพี่มินะคะถามกันมาว่าทำไมลาออกแบบไม่มีวี่แววทำไมไม่บอกกันมาก่อนเลยโดนแบบกดดันอะไรหรือเปล่าจริงๆอยากจะบอกว่ามันเป็นแพลนที่พี่มิมีคิดเอาไว้อยู่แล้วนะคะแต่เพียงแต่ว่าโดยสไตล์ส่วนตัวแล้วอาจจะไม่ค่อยได้พูดออกไปเท่านั้นเองนะคะพี่มีก็จะใช้เวลาในการพิจารณาในการแบบคิดวิเคราะห์หน่อยหนึ่งนะคะคุยกับคนในครอบครัวของเราคุยกับคนใกล้ชิดของเรานะคะคือเราอยากจะให้คำว่าลาออกมันเป็นคำที่ใช้ในเวลาที่ใช่จริงๆนะคะอยากจะให้มันออกมาเวลาที่เราบอกคนอื่นว่าเราจะไปแล้วนะเราลาออกแล้วอยากจะให้มันเป็นคำที่เฮ้ยจะไปแล้วเหรอมันเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่มีว่าการที่เราจะเดินจากอะไรไปแล้วบอกใครว่าจะลาออกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ได้ออกมาพูดมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยจะลาออกแล้วนะแต่แบบอาจจะเป็นแพลนระยะยาวแต่ถึงกระนั้นก็ยังอยู่ในใจนะคะยังไม่ได้พูดอะไรกับใครออกมานะอย่างที่บอกนะคะส่วนใหญ่ก็จะคิดอยู่ในใจจะแพลนอยู่ในใจนะจนกระทั่งเวลาที่เราชัวร์เรามั่นใจแล้วก็ถึงจะมาบอกเล่ากันแบบนี้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคลิปนี้ได้อยู่ใน YouTube ในช่องของพี่มิแสดงว่าพี่มิได้หมดสภาพการเป็นพนักงานของสายการบินกาตาร์แอร์เวย์นะคะวันที่6นี้นะคะ6พฤษภาคมยังเป็นจุดที่พี่มิเองก็ไม่มั่นใจว่าชีวิตการทำงานพรุ่งนี้ของเรา
จะเป็นยังไงนับตั้งแต่วันที่1เมษายนจนกระทั่งถึงวันนี้วันที่6พฤษภาคมพี่มิบินแค่เที่ยวบินเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็ไม่ได้บินอีกเลยนะจนกระทั่งเดือนนี้ตารางบินออกมาทั้งเดือนคือหยุดหมดทั้งเดือนนะคะว่าง่ายๆก็คืออยู่บ้านแบบนี้ค่ะไม่ได้ทำงานเลยนะแต่สายการบินเขาก็ดูแลนะคะมีการให้เงินเดือนแต่ว่าไม่ได้เต็มจำนวนนะคะจากที่ทางบริษัทแจ้งให้เราทราบว่ามีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วสายการบินเองเขาก็ต้องประคับประคองสถานการณ์นะคะพี่มิก็เข้าใจในจุดนี้นะลึกๆบอกเลยว่าเผื่อใจนะถึงแม้ว่าช่วงนี้เรายังรอฟังข่าวอัปเดตจากสายการบินแต่พี่มิเองก็ไม่ได้ประมาทนะคะแล้วก็มีการเตรียมตัวเราต้องเตรียมใจให้พร้อมในส่วนนี้นะพี่มิก็ออกไปข้างนอกมานะคะวันนี้ไปซื้อกระเป๋าเดินทางมาสำหรับในวันนี้เดี๋ยวพี่มิจะเอากระเป๋าเดินทางใบนี้นะคะซึ่งก็จะเอาไปฝากน้องคนไทยซึ่งน้องเขากำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยในอีกไม่กี่วันนี้นะเนื่องจากผลกระทบของช่วงโควิดนี้น้องเขาก็ไม่ได้ทำงานต่อนะคะในช่วงนี้พี่มิก็พยายามที่จะทยอยขนของกลับนะคะอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่ทำงานที่นี่นะคะก่อนที่จะลาออกเนี่ยเขาก็ต้องมีการแพลนเนาะในการขนของนะคะจะได้ไม่แบบมาอัดอยู่เป็นภาระในวาระสุดท้ายที่จะไปคือบางทีน้ำหนักอาจจะเกินได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการวางแผนมีการแพลนแบบนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะบางคนก็อาจจะรู้สึกผิดหวังนะคะเพราะว่าคาปูชิโน่เนี่ยเป็นช่องที่เกี่ยวกับอาชีพแอร์โฮสเตสเกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่ประเทศกาตาร์แต่คือใจจริงพี่มิไม่ได้มีเจตนาที่จะปิดบังอะไรนะคะอย่างที่บอกไปนะอยากจะให้แพลนทุกอย่างมันอยู่ในขั้นตอนที่แบบเรามั่นใจแล้วจริงๆเราถึงจะออกมาพูดค่ะคำถามที่4นะคะสถานการณ์ในสายการบินแย่ลงไปใช่ไหมเป็นเพราะสถานการณ์โควิดด้วยหรือเปล่าจึงทำให้พี่มิตัดสินใจลาออกอันนี้ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยมันกระทบไปทั่วโลกเลยนะคะทุกๆองค์กรเนี่ยแน่นอนว่ามันแย่ลงมันไม่โอเคนะคะสายการบินพี่มิเองก็ประสบปัญหานั้นเช่นเดียวกันนะคะเขาก็ออกมาอธิบายอยู่นะว่าขาดทุนไปยังไงแบบไหนนะคะเขามีการปรับพนักงานออกตามที่ได้เห็นในข่าวเลยนะคะอันนี้เราต้องเข้าใจนะว่าเขาทำธุรกิจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเลือกในแนวทางที่แบบดีที่สุดเพื่อให้องค์กรเขาอยู่รอดในช่วงปีที่ผ่านมาพี่มิเองก็เห็นรุ่นพี่รุ่นน้องหลายคนต้องแพ็คกระเป๋ากลับบ้านไปนะคะแต่ว่าโดยจำนวนแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆรุ่นใหม่ๆมากกว่านะที่เพิ่งเข้ามาบินนะคะก็จะโดนเลย์ออฟนะให้หยุดงานไปออกจากงานไปก่อนนะคะแต่อย่างไรก็ดีพี่มิเองก็เห็นรุ่นพี่เหมือนกันที่เขาบินมานานกว่าเราเขาก็โดนเชิญกลับบ้านเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มิบอกตัวเองว่าเฮ้ยการอยู่นานการอยู่ในตำแหน่งที่ดูเหมือนจะมั่นคงจริงๆแล้วเรายังใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความภาวะพะวงเลยคือพี่มิไม่ชอบความรู้สึกนี้ที่แบบเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงนะคะมันเหมือนเราจะต้องอยู่กับความเครียดตลอดเวลาทำไมในเมื่อเราสามารถตัดสินใจอนาคตของเราได้เราสามารถที่จะเลือกที่จะวางแผนของตัวเองได้ทำไมเราไม่ทำตั้งแต่วันนี้เลยนี่คือจุดที่ทำให้พี่มิแบบรู้สึกว่าตื่นตัวมากขึ้นนะคะว่าเฮ้ยขนาดรุ่นพี่ๆเขาอายุก็คือแบบเป็นรุ่นพี่ไปแล้วนะพี่มิเองนะคะหลายๆคนก็ถามเหมือนกันนะคะว่าพี่มิอายุเท่าไหร่นะปีนี้พี่มิอายุ37ปีแล้วนะคะสำหรับคนทำงานอาชีพหนึ่งเนี่ยจนถึงอายุเท่านี้มันก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวนะคะที่จะไปเริ่มต้นใหม่เพราะฉะนั้นเราจะรออยู่ใยให้อายุมากไปกว่านี้แล้วค่อยไปเริ่มใหม่นี่คือจุดด้วยนะคะที่ทำให้พี่คิดว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องมาวางแผนชีวิตของตัวเองในระยะยาวคืออนาคตของเราจะเป็นยังไงมันอยู่ที่วันนี้ค่ะที่เราเลือกปีที่แล้วที่อยู่บ้านว่างๆเนี่ยไม่ได้บินก็มาคิดพิจารณานะคะวางแผนการทำงานของเราว่าเฮ้ยจะทำอะไรยังไงดีนะคะมันก็ทำให้เราเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นภาพการทำงานชัดเจนมากขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่พี่มิบอกนะคะเราอยากไปด้วยการตัดสินใจของเราเองจะดีกว่าเราเลือกเดินไปในวันที่เรามีความทรงจำดีๆเราอยากจะไปด้วยรอยยิ้มที่ตัวเองแบบบอกว่าเราภูมิใจแล้วนะเราถึงไปค่ะวันนี้เป็นวันที่23ธันวาคม2563ในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันจะครบ14ปีที่พี่มิทำงานกับสายการบินกาตาร์พี่มิเองก็แพ็
พ็คเตรียมตัวมาตลอดเวลามีการเริ่มคุยงานที่เมืองไทยบ้างแล้วนะคะก็แพลนน่าจะเป็นไปตามนั้นนะเราจะทำแบบนี้ไปเลยค่ะเราจะทำแบบ day life หมายความว่าของน้องมันจะเป็นแบบอันนี้ยังไม่จบนะพี่ที่คำถามที่5นะคะอันนี้จะเกี่ยวกับน้องๆรุ่นใหม่นะคะที่สอบถามกันมาว่าพี่มิแล้วอนาคตสายการบินจะเป็นยังไงพี่มิมองว่ายังไงนะคะเขายังเติบโตได้ไหมตอบได้เลยว่าสายใหญ่ๆนะคะสายการบินใหญ่ๆระดับโลกยังไงก็หลายๆสายเขาอยู่ได้นะคะยิ่งโดยเฉพาะสายการบินตะวันออกกลางเนี่ยพี่มีคิดว่าเขายังไงเขาไปต่อได้แน่นอนนะคะอาจจะมีการ lay off พนักงานไปค่อนข้างเยอะนะในปีที่แล้วนะคะก็คือนั่นคือธุรกิจของเขานะคะเขายังต้องแบบดำเนินต่อไปนะทำยังไงก็ได้ให้อยู่รอดแต่ปัจจุบันนี้จากที่พี่มิเห็นมานะคะเขาเริ่มมีการเรียกคนกลับมาบินแล้วนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะคือเขายังไม่ได้รับคนใหม่แต่ว่าเขาจะเอาคนเก่าก่อนที่มีประสบการณ์นะคะเรียกกลับเข้ามาบินนะเพราะฉะนั้นน้องๆรุ่นใหม่นะคะก็อาจจะต้องรอนิดนึงนะบางคนบอกว่าสมัครออนไลน์ก็ได้นี่นาอย่าลืมนะคะว่าอาชีพแอร์สจ๊วตเนี่ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะในการรับสมัครนะคะต่อให้ส่วนหนึ่งเนี่ยผ่านการคัดเลือกแบบออนไลน์แต่ว่าสุดท้ายยังไงก็ตามพี่มีเชื่อว่าเขาก็ยังอยากจะเป็นการพบเจอกันอยู่ดีนะคะในการคัดเลือกในการรับสมัครเนาะเพราะว่ามันมีหลากหลายขั้นตอนมากเลยนะคะแล้วในการรับสมัครที่ต้องมาเจอคนเยอะๆเนี่ยแน่นอนว่าในช่วงโควิดมันก็ดูว่าจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะหากมีทีมงานมารับที่เมืองไทยแล้วต้องเจอการกักตัวแบบเป็น10 วันแบบนี้พี่มิคิดว่าเขาคงยังไม่อยากจะลงทุนที่จะมาเปิดสนามสอบแน่นอนนะคะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นคำเดียวเลยนะสำหรับน้องๆรุ่นใหม่นะคะก็คือต้องใจเย็นค่ะต้องรอก่อนคำถามที่6นะคะหนึ่งในคำถามที่ถามกันมาเยอะมากจริงๆพี่มิจะทำอะไรต่อนะคะมีวางแผนอนาคตตัวเองไว้ว่ายังไงอย่างที่บอกนะพี่มีเองเป็นคนที่ชอบแพลนแล้วก็คิดจดเอาไว้นะคะเก็บเอาไว้ในใจก่อนนะเพราะบางทีเราก็ยังไม่มั่นใจนะคะแต่สิ่งที่มั่นใจแน่นอนชัวร์เลยก็คือคาปูชิโน่ยังจะอยู่บนโลกโซเชียลนะคะพี่มียังคงทำโซเชียลต่อไปนะคือจะบอกเลยว่าปัจจุบันนี้เวลาที่ยกกล้องขึ้นมาคุยเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้คุยกับกล้องอ่ะมันเหมือนการคุยกับคนดูคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคุยกับผู้ติดตามของเรามันเหมือนกับพี่มีไม่ได้อยู่คนเดียวไปแล้วมันคือความสุขนะคะมันคือความผูกพันที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์แห่งนี้เพราะฉะนั้นพี่มียังคงทำสื่อโซเชียลต่อไปแต่ว่าจะออกมาในคอนเทนต์แบบไหนรูปแบบไหนบ้างนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่าพี่มีคงไม่ได้ทำแค่โซเชียลอย่างเดียวนะคะอาจจะมีหยิบจับทำอย่างอื่นบ้างนะเป็นคนที่ชอบทำอะไรจุกจิกอยู่แล้วนะคะพี่มีเองก็อยากจะกลับไปดูแลสวนที่บ้านให้มากกว่าเดิมนะคะคงไม่ได้ไปลงมือไปลุยทำเองนะเราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นนะคะแต่ก็คืออยากจะทำให้สวนมันมีผลผลิตออกมามากขึ้นนะคะขายผักขายผลไม้แบบนี้นะคะเพื่อเป็นรายได้หมุนเวียนในครอบครัวค่ะแล้วรายได้อื่นๆเพิ่มเติมที่พี่มีตั้งใจจะทำก็คือการขายของนะคะอะไรที่ขายก็คือจะบอกเลยนะว่าอันนี้คือการเอามาขายนะคะพี่มีเองเริ่มต้นทำออนไลน์ก็เพราะว่าอยากจะสนับสนุนธุรกิจการขายของเล็กๆของตัวเองเนี่ยแหละค่ะวันนี้ในเมื่อเราแบบเฮ้ยมันจะต้องทำการหารายได้เพิ่มเติมเนี่ยพี่มีก็คิดว่าการขายของเป็นเรื่องที่ใครๆเขาก็ทำกันนะคะเป็นเรื่องที่มันปกติมากสำหรับการหารายได้นะซึ่งก็ถ้าขายพี่มีก็จะบอกเลยนะคะว่าขายกันนะยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากอุดหนุนด้วยค่ะสำหรับอีกหนึ่งอย่างนะคะที่พี่มีเองก็เคยหาเป็นรายได้เสริมนะเมื่อตอนสมัยที่เป็นแอร์นะคะจริงๆอาชีพนี้คืออาชีพเสริมที่ทำมาก่อนที่จะทำ YouTube ด้วยนะแล้วก็พอมาทำ YouTube นะคะแรกๆเลยก็เริ่มต้นจากการทำเกี่ยวกับกระเป๋าเนี่ยแหละค่ะปัจจุบันนี้นะคะพี่มีเองก็ยังมีเพื่อนนะคะที่ทำธุรกิจการขายกระเป๋าก็ยังมีการติดต่อกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะบางทีหาของบ้างใครฝากหาอะไรแบบนี้นะคะก็ยังคงมาที่นี่อยู่เสมอนะงั้นเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะพี่มีเองก็คิดว่าอาจจะใช้ช่องทางนี้เหมือนกันนะคะในการที่จะหารายได้หลังจากการออกจากแอร์ค่ะไปดูกันเลยร้านนี้ไม่ใช่ร้านของพี่มินะคะแต่เป็นของรุ่นพี่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่พี่มิเคารพนับถือและให้โอกาสพี่มิร่วมทำธุรกิจหารายได้ในหลายๆครั้งนี่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่พี่มิจะทำเพิ่มเติมค่ะ
พี่มิก็หวังว่าจะตอบคำถามคาใจของหลายๆคนกันไปแล้วนะคะ วันนี้เลือกคำถามแบบป๊อปปูล่าสุดๆเลยนะที่สอบถามกันเข้ามานะคะหากว่าใครมีคำถามอะไรอื่นๆเพิ่มเติมอีกเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปได้นะคะอะไรที่น่าสนใจแล้วพี่มิคิดว่าเฮ้ยเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆด้วยเนี่ยพี่มิก็จะหยิบยกออกมาแล้วก็เอามาทำคลิปอธิบายกันแบบนี้ค่ะคลิปนี้พี่มิไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากดติดตามช่องคาปูชิโน่ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ